เด็กแซบสตูดิโอสวัสดีค่ะวันนี้แม่จะมาสอนเด็กๆทำเจ้าตัว Fidget Spinner นะคะที่ฮิตฮอตกันณตอนนี้ไปดูวิธีทำกันเลยค่ะแม่จะใช้ฝาน้ำทั้งหมด5ฝานะคะสีแล้วแต่เรานะ